joint ข้อต่อ joint ข้อต่อ journalism วารสารศาสตร์ journalism วารสารศาสตร์ jury คณะลูกขุน jury คณะลูกขุน kit ชุด kit ชุด ladder บันได ladder บันได landing เชื่อมโยงไปถึง landing เชื่อมโยงไปถึง lane เลน lane เลน lately เมื่อเร็วๆนี้ lately เมื่อเร็วๆนี้ leaflet ใบปลิว leaflet ใบปลิว legend ตำนาน legend ตำนาน lens เลนส์ lens เลนส์ lifetime อายุการใช้งาน lifetime อายุการใช้งาน lighting แสงสว่าง lighting แสงสว่าง likewise เช่นเดียวกัน likewise เช่นเดียวกัน limitation ข้อจำกัด limitation ข้อจำกัด literally แท้จริง literally แท้จริง literary วรรณกรรม literary วรรณกรรม leader ลิต leader ลิต litter ครอก leader ลิต logo โลโก้ logo โลโก้ lottery หวย lottery หวย loyal ซื่อสัตย์ loyal ซื่อสัตย์ lyric เนื้อเพลง lyric เนื้อเพลง magnificent งดงาม magnificent งดงาม makeup แต่งหน้า makeup แต่งหน้า making การท making ำ การท manufacture ำ การผลิต manufacture การผลิต manufacturing การผลิต manufacturing การผลิต marathon มาราธอน marathon มาราธอน margin ค่าแตกต่างระหว่างสองสิ่ง margin ค่าแตกต่างระหว่างสองสิ่ง